بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah พี่น้องที่รักเอาโซที่มีเกียรติต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้พี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะแต่จริงแล้วพี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดทั้งสิ้นในชีวิตของเราพี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมกับไม่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราโดยการที่ว่าเรากระทำมันหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราโดยการที่ว่าเราถูกกระทำพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาล้วนแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนี้พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมกับมนุษย์คนหนึ่งอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงชีวิตของเขาความสุขความทุกข์ความสบายความลำบากความร่ำรวยความยากจนการมีตำแหน่งการถูกลดตำแหน่งใช่ไหมครับล้วนแล้วเป็นการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดเลยพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงวันนี้เราต้องมั่นใจพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทั้งหมดให้เรามั่นใจใช่ไหมครับว่าล้วนแล้วแต่เป็นการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราพาอีมานนี่พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาอีมานแบบนี้อีมานที่เราคิดเล็กเดียวนี่พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาที่เราคิดว่าทั้งหมดทั้งสิ้นแต่เกิดขึ้นกับเราตั้งแต่เราเกิดจนเรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มันเป็นการกำหนดของอัลเลาะห์ตะอาลานี่อัลเลาะห์ตะอาลาจะรับรองส่วนสวรรค์ให้กับเราพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาبسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسول الكريم أما بعد Alhamdulillah bapak-bapak yang dirahmati sekalian, apa-apa sahaja yang berlaku di atas kita atau yang tidak berlaku di atas kita, semua itu daripada Allah. Benda itu ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat harta kekayaan, kita dapat pangkat yang tinggi, kita dapat merendahkan pangkat kita dapat rezeki yang banyak, tapi Allah yang menjadikan kita orang yang muflis. Semua ditentu oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua itu ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita usahakan iman kita untuk kita yakin dengan Allah, apa-apa sahaja yang berlaku di atas muka bumi ini itu takdir oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita iman, kita yakin pada Allah, kita akan dapat kejayaan. Kerana apa-apa yang berlaku di atas muka bumi itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. พี่น้องที่รักมีเกียรติต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้นับเป็นความโชคดีบนตัวเราพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับเราทุกคนวันนี้พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ถูกเลือกพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการเลือกอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และก็ได้ใช้การพยายามบนกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ในมีน้ำซ้ำพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้เกิดมาอยู่ในยุคสุดท้ายซึ่งเป็นอุมมะฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนับเป็นความโชคดีเนี่ยความโชคดีพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งแล้วพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความต้องการหายาตตรงนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดานบีบรรดารอซูลจะมากับพวกเขามีความต้องการด้วยพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่มาเป็นนบียุคสุดท้ายนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้แต่งตั้งไว้แล้วพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺได้กำหนดไว้แล้วอัลลอฮฺได้แต่งตั้งไว้แล้วและพี่น้ำซ้ำพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาพวกเขาไม่น้อยกว่า70กว่านบีพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่ข้อจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มาเป็นอุมมะนี้แต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานี่ได้บอกกับบรรดานบีบรรดารอซูลพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาว่าแต่จริงนี่อัลลอฮฺตะอาลานี่ได้เตรียมมาแล้วอุมมะสุดท้ายนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาการเลือกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งการเลือกตรงนี้เราไม่ได้ร้องขอพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาแต่ไม่กับในอาลัมรุห์เราก็ไม่ได้ร้องขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอเรามาอยู่ในอาลัมรอฮีมคันมันดาก็เราก็ไม่ได้ร้องขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาส่งเรามาอยู่โลกดุนยานี้แหละพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาเราไม่ได้เคยดุอากับอัลลอฮฺตะอาลาแม้แต่เพียงครั้งเดียวพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาแต่นี่คือความรักความเมตตาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเราทั้งหมดพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งวันนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาไม่เป็นการที่เราจะต้องชุกรต่ออัลลอฮฺตะอาลาต่างๆที่นบีจะมากับพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาเป็นคนที่ไม่มีบาปจะมากับนบีว่าแล้วฉันจะไม่ชุกรกับอัลลอฮฺได้อย่างไรพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาเพราะว่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเรานี่พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลามันมากเหลือเกินที่เราจะชุกรได้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลา Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, kita adalah manusia yang dipilih oleh Allah. Kita adalah manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Di kalangan manusia ini yang sangat banyak, ya Allah yang pilih kita jadi orang yang beriman pada Allah. Jadi orang yang ada kalimah la ilaha illallah. Ini dipilih oleh Allah. Kita adalah orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dengan kemuliaan inilah Allah Taala bagi kemuliaan kepada kita. Kerana apa? Kerana ada kalimah ini. Dan Allah Subhanahu wa taala telah pilihkan kita lagi untuk jadi umat yang terakhir, iaitu umat yang terakhir, umat akhir zaman. Yang mana umat ini lebih mulia, lebih daripada umat-umat yang terdahulu. Lebih-lebih lagi Allah Ta'ala pilihkan kita untuk wakilnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, untuk mengedepankan perjuangan untuk agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala, untuk bagaimana kehidupan kita ini untuk mentaati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana Nabi yang terdahulu mereka pernah minta pada Allah, ya Allah, pilihlah aku ya Allah untuk jadi Nabi yang terakhir. Mereka tahu nilainya, mereka tahu harganya umat ini. Tapi Allah Subhanahu wa taala bagi tahu, Nabi yang terakhir aku telah dilantikkan. Sehingga Nabi yang terdahulu telah minta lagi, ya Allah, walaupun aku tak boleh untuk jadi Nabi yang terakhir, jadikanlah aku yang di umat yang terakhir. Allah, kemuliaan ini umat. Ini kemuliaan. Tak kurang lebih pada 70 orang nabi-nabi terdahulu pernah minta pada Allah untuk jadi nabi, untuk jadi umat yang terakhir. Pak kita, Allah pilihkan kita jadi umat yang terbaik. Ada kita sedar kan diri kita akan jadi manusia yang berharga, manusia yang terpilih oleh Allah. Kita sedar lagi. Begitu kita kena rasa alhamdulillah, syukur pada Allah. Kalau kita nak syukur pada Allah yang mana Allah Ta'ala bagi nikmat ini, tak sempat untuk nak syukurkan. Kita kata alhamdulillah sebagai syukur. Allah pilihkan kita sebagai orang yang beriman. Allah pilihkan kita sebagai jadi umat yang terakhir.
Allah bilakan kita mari buat kerja agar yang harga mahal sekali, yang tertinggi sekali, yaitu kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerja fikirkan ini. Betul kita kena perasa alhamdulillah. Dan kita nak syukur kan. พี่น้องที่รักและมีเกียรติต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชายคนหนึ่งพี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมากับตอนนี้ก็กำลังเป็นห่วงเราอยู่พี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความเป็นห่วงโดยการรอคอยมีความรักพี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะรอเรานี่กลับไปวันที่ว่าไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ชายคนนี้จะช่วยเหลือเราพี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งกับบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาท่านก็ได้พูดขึ้นพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาฉันนี่คิดถึงเหลือเกินฉันนี่อยากพบพวกเขาเหลือเกินพวกเขาคือญาติของฉันพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานบีรำพึงรำพันนบีพูดกับซอฮาบะห์พูดให้ซอฮาบะห์ฟังพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ว่าฉันนี้ต้องการพบพวกเขาเหลือเกินคิดถึงพวกเขาเหลือเกินมีความรักเป็นห่วงกับพวกเขาเหลือเกินพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาจะมากับถึงพวกเขานี้เป็นพี่น้องของฉันซอฮาบะห์ยาซุลลอฮ์และพวกเราไม่ใช่พี่น้องของฐานเนอะยาซุลลอฮ์นบีบอกไม่ใช่แต่จริงแล้วพี่น้องของฉันนี่คือคนเดียวพวกเขานี่ไม่เห็นฉันเขาไม่เคยได้เห็นฉันเขาไม่เคยพบกับฉันแต่พวกเขานี่อีหม่านต่อฉันพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาแต่พวกเจ้ามันคือซอฮาบะห์ของฉันนี่พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาคนที่ว่าไม่เคยเห็นกันคนที่ไม่เคยพบกันแต่มีความรักความเป็นห่วงกันพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาวันนี้นบีเป็นห่วงเรามากพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครั้งหนึ่งในคณะที่ว่าท่านนี้อยู่กับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาใช่ไหมครับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานี่ยาซุลลอฮ์ดุอาให้กับฉันทียาซุลลอฮ์ช่วยดุอาให้กับฉันทีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกมือพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาขอดุอาให้ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านหญิงอาอิชะฮ์นี่อยู่ไม่ถูกเลยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ดีใจกระโดดดีใจใช่ไหมครับนั่งลงไปวัวนี่ถึงกับหน้าตัววัวนี่ถึงกับพวกเขาเลยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ด้วยความดีใจยังอยู่ไม่ถูกใช่ไหมครับนี่พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาท่านหญิงอาอิชะฮ์ดีใจขนาดไหนพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดุอาให้กับฐานพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์เพราะอย่าลืมว่าพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดุอามุสตะญับดุอาเนี่ยรอรับพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ถึงท่านหญิงอาอิชะฮ์นี่ดีใจถึงขนาดที่ว่าหลุดไปเลยถึงขนาดที่ว่าตั้งไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์สติพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์แต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาโอ้อาอิชะฮ์เอ้ยเจ้ารู้ไหมว่าดุอาที่ฉันดุอาให้เจ้านี่ครั้งเดียวนี่ฉันนี่ดุอาให้กับอุมมะห์ของฉันนี่ทุกๆวรรคเวลาละหมาดเลยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานี่พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ความรักความเป็นห่วงที่นบีห่วงกับเราห่วงกับอุมมะห์นี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาในตอนที่ว่าท่านนี้อยู่กับท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาใช่ไหมครับแล้วก็นบีนี่ได้เอาฮัสซันแล้วก็นบีนี่จูบที่ปากของฮัสซันพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วก็ดึงตัวฮุเซนมาพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วก็จูบที่คอของฮุเซนท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาถามกับอายอถามกับป้าว่าเฮ้ป้าแล้วใส่เอ็นต่ำๆไม่เหมือนกันเนาะเอ็นบทที่ฮัสซันนี่เป็นจูบที่ปากบทที่ฮุเซนนี่เป็นจูบที่คอพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาท่านหญิงฟาติมะห์นี่เกิดความสงสัยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับท่านหญิงฟาติมะห์ว่าโอ้ฟาติมะห์เอ้ยโอ้ลูกรักเอ้ยโอ้ลูกของฉันเอ้ยแต่จริงนี่ฮัสซันนี่จะเสียชีวิตพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาฮัสซันพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาจะเสียชีวิตด้วยการถูกให้กินยาพิษพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาและก็ฮุเซนพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาจะถูกฆ่าตายด้วยการตัดคอพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาถูกฟันคอซึ่งพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้ยินปานนั้นถึงกับตะลึงไปเลยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโอ้อายอโอ้ป้าแล้วใส่เต็นไม่ดุอาก็จะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยบอกให้อัลเลาะห์นี่ช่วยเหลือพ
พี่น้องที่รักก็โลกตละคำพูดที่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับท่านหญิงไซมะฟาติมารอฎิยัลลอฮุอันฮาโอ้ลูกรักเจ้ารู้ไหมว่าดุอาที่ว่าเจ้าที่ให้ฉันดุอาให้กับนี่ฮัสซันกับฮุเซนนี่ฉันต้องเก็บไว้ดุอาชาฟาอะห์ให้กับอุมมะห์นี้พี่น้องที่รักก็โลกตละนี่พี่น้องที่รักก็ตละความรักความเป็นห่วงต่างๆที่ไม่เคยเห็นกันต่างๆที่ว่าไม่เคยได้พบกันแต่ว่านบีเป็นห่วงเรามากกว่าลูกว่าหล้านว่าภรรยาของตัวเองเลยพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, di akhirat nanti ada seorang untuk membagi syafaat kepada kita. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat risau rindu kepada saudara, supaya Nabi SAW untuk bertemu dengan dia, dengan saudara. Dengan para sahabat, ya Rasulullah, adakah tidak kami sebagai saudara kamu? Sehingga Nabi SAW bersabda, beritahu, wahai sahabatku, kamu adalah sahabat aku. Saudara aku ialah mereka tak pernah melihat aku. Mereka tak pernah dengar perkataan aku, tapi mereka beriman pada aku. Ini saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata kita yakin apa perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sifat kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Ini sifat kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap kita semua ini. Sebagai umat ini. Bagaimana kita, adakah kita cinta kasih pada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Orang yang cinta kasih pada Nabi, mereka ini akan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga. Kita periksakan kita sendiri, adakah keadaan kita sekarang, bagaimana kita kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ini seorang Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun mereka tak pernah melihatkan saudara, tidak pernah kan dia bertemu dengan saudara, tapi mereka kasih ingat kepada saudara. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Aisyah radhiyallahu anha satu ketika, wahai Rasulullah, tolong doakan kepada saya. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam doa kepada Aisyah radhiyallahu anha, sehingga Aisyah radhiyallahu anha sangat suka hati sekali. Kenapa? Karena doa Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat mustajab. Sehingga Aisyah radhiyallahu anha sangat suka hati. Dia bersuka-suka ke sana ke sini kerana suka hati terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam doa untuk dia. Sedangkan Rasulullah sebagai suami, Aisyah sebagai isteri, bagaimana suka hati? Dia, wahai, sehingga Nabi SAW kata, wahai Aisyah, aku doa untuk kamu satu kali ini saja. Tapi aku doa untuk umat aku setiap selepas solat. Setiap selepas solat, Nabi SAW doa untuk kita. Untuk umat dia, untuk umat Nabi SAW. Bagaimana kita sekarang? Adakah kita doa untuk umat? Untuk saudara kita yang mereka duduk di Thailand? Adakah kita doa sama-sama? Atau kita doa untuk kita sendiri sahaja? Ini Nabi SAW. Mereka Nabi sallallahu alaihi wasallam doa untuk kita setiap selepas solat. Setiap selepas solat. Supaya kita ni untuk menyelamatkan kita di akhirat nanti. Nabi sallallahu alaihi wasallam satu ketika Nabi duduk kali dengan bersama-sama dengan isteri, sama-sama dengan cucu-cucu. Dan satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil Hasan. Mari, dan Nabi cium Hasan di mulut. Dan Nabi SAW ciumkan Husain di tekak, di leher. Sehingga keadaan macam itu. Dan isteri Nabi SAW berkata, ya Rasulullah, bagaimana keadaan kamu? Sedangkan Husain diciumkan di mulut, sedangkan dia Husain dicium di leher. Bagaimana? Wahai Rasulullah, wahai istri aku,
Hasan ini dimatikan kerana makan racun. Husain dia matikan dengan sebab dipotong ketekuk. Ini keadaan anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga begitu Siti Nabi sallallahu terkejut. Ya Rasulullah, bagaimana akak tak doa kepada cucu-cucu kamu ya Rasulullah? Wahai isteri aku, wahai isteri aku doa ini untuk umat aku di akhirat nanti. Ini adalah kerisauan kasihnya Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengedepankan anak mereka Fatimah radhiyallahu anha, walaupun keadaan susah sekalipun mereka dapat melihatkan anak-anak cucu mereka dapat kesusahan walaupun mati sekalipun, tapi mereka akan tunggu doa ni untuk ini umat Allah. Ini keadaan kita. Fatimah radhiyallahu anha sangat susah keadaan mereka, sehingga tubuh mereka sangat kurus. Hasan mereka lapar kehidupan mereka, tapi mereka Nabi sallallahu alaihi wasallam cinta kepada ini umat supaya syafaat di akhirat nanti, doa untuk ini umat untuk menyelamatkan di akhirat nanti. Oleh itu kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah tak syafaatkan kita di akhirat. พี่น้องที่เรามีเกียรติกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงวันนี้พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมกับการด้วยความรักความเป็นห่วงที่นบีรักกับเราพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาป่าไม้เดียวพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมกับท่านนบีนี่ต้องการให้เราได้รับความปลอดภัยกับแค่ตามนั้นเองพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หวังอะไรจากเราไม่ได้มีความไม่ได้มีส่วนใดส่วนเสียอะไรกับเราเลยพี่น้องแต่รักอัลเลาะห์ตะอาลาแต่ว่าแกนี่เป็นห่วงทำไมกับแกเป็นห่วงต้องการนี่ให้อุมมะห์ทั้งหมดนี่พี่น้องแต่รักอัลเลาะห์ตะอาลาได้ปกป้องความปลอดภัยดุนยาได้ปกป้องความปลอดภัยอาคิเราะห์ปกป้องความปลอดภัยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์ญิบรีลมาพี่น้องแต่รักอัลเลาะห์ตะอาลาบอกโอ้ยารอซูลุลลอฮ์เอามานี่วันนี้อัลเลาะห์ตะอาลานี่ให้เหลือ2อย่างทำไมกับประการเด็กให้เหลือ 50% นี่ให้กายสวรรค์เลยแล้วก็อีก 50% นี่ให้ลงนรกอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ประการที่สองพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ได้ชะฟาอะห์ช่วยเหลืออุมมะห์ของแกนี่ในวันอาคิเราะห์พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เลือกข้อที่สองพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาเพื่อต้องการที่ชะฟาอะห์จะมากับเพื่อต้องการที่ชะฟาอะห์ให้กับอุมมะห์ของท่านพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดามนุษย์นี่อยู่ในการมึนงงพี่น้องที่รักอัลเลาะห์จะมากับอุลามะห์บอกว่าเหมือนเปรียบเสมือนกับข่าวสารในทั้งข่าวสารในความเน้นของมันนั้นมนุษย์นี่พี่น้องที่รักอัลเลาะห์มึนงงมัวมันเลยแล้วก็จะเดินหาพี่น้องที่รักอัลเลาะห์การชะฟาอะห์ช่วยเหลือไปพบท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความช่วยเหลือกับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจะมากับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามบอกกับว่าโอ้มนุษย์เอ้ยฉันนี่ไม่สามารถนี่จะช่วยเหลือพวกเจ้าได้ว่าฉันนี่มีความผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาในวันที่ว่าฉันอยู่ในสวรรค์นี่ฉันฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาฉันนี่อายเหลือเกินที่จะขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเจ้าได้พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาเดินไปลาวมนุษย์ทั้งหมดนี่เดินลาว5ลาวเดิน5ไปในวันอาคิเราะห์พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาไปพบกับนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาโอ้นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามช่วยพวกเราด้วยช่วยชะฟาอะห์พวกเราด้วยดุอาให้กับพวกเราด้วยบอกกับอัลเลาะห์ช่วยเหลือพวกเราด้วยพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลานบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามบอกโอ้มนุษย์ชาติเอ้ยแต่จริงฉันนี่วันก่อนนั้นเมื่อก่อนนั้นฉันนี่ผิดกับอัลเลาะห์เหมือนกันฉันผิดกับอุมมะห์ฉันเหมือนกันวันเดียวอัลเลาะห์ตะอาลาส่งให้ฉันมาด่าว่ามนุษย์ไปให้อัลเลาะห์ตะอาลานี่ฉันดุอาให้อัลเลาะห์ตะอาลานี่ทำลายอุมมะห์ของฉันหมดเลยพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลามนุษย์ที่ไม่อีหม่านกับอัลเลาะห์ตะอาลาฉันนี่ดุอาให้อัลเลาะห์นี่ให้น้ำท่วมให้อุมมะห์ของฉันนี่เสียชีวิตหมดเลยพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาวันนี้ฉันไม่สามารถที่ให้การช่วยเหลือชาวบ้านพวกเจ้าได้ไปห้านบีเอิญนะพี่น้องที่รักอัลเลาะห์ตะอาลาเดินไปแล้วไปห้าทำไมกับ
ไปห้านบีไล่นบีไปห้าอิบรอฮิมนบีอิบรอฮิมก็พูดเช่นเดียวกันพี่น้องที่รักก็ลาพอบรรดานบีบรรดารอซูลนี้จะมีความละอายใจที่จะชะฟาอะห์ให้กับอุมมะห์หมดเลยพี่น้องที่รักก็ละไปห้าอีสาอะลัยฮิสสลามก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือไปห้าอิบรอฮิมก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือไปห้าใครก็ตามก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือมีคำพูดว่านับซีตัวใครตัวมันแล้ววันนี้ตัวใครตัวมันแล้วพี่น้องที่รักก็รบกันแล้วเห็นไหมครับ Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, ini adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka adalah cinta kepada kita semua ini umat. Mereka adalah kasih pada kita semua ini. Kita adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi cinta-cinta untuk bertemu di akhirat nanti. Satu ketika malaikat Jibril datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi fikirkan umat ini, bagaimana keadaan umat ini. Sehingga malaikat bagi tawaran, ya Muhammad, adakah memilihkan dua perkara? Yang pertama, manusia ini Allah Subhanahu Wa Taala separuhnya 50% masuk syurga semua, dan 50% lagi semua masuk neraka Allah. Yang kedua, kamu bagi syafaat kepada umat semua. Sehingga Nabi SAW ini cinta kepada kita. Nabi pilih syafaat untuk kita ini umat. Untuk dapat kita syafaat ini umat. Kalau Allah Taala Nabi SAW pilihkan 50 masuk syurga, 50 lagi masuk neraka, apa kita sekarang? Kita amal yang sedikit. Amal sedikit. Iman kita semakin lemah. Apa kita? Ini Nabi SAW cinta kepada kita untuk membagi syafaat kepada kita di akhirat nanti. Mudah-mudahan kita semua ni Allah Ta'ala mempermudahkan untuk Nabi SAW bagi syafaat kita semua. Amin. Di akhirat nanti, manusia yang sangat banyak sekali, mulai pada orang awal-awal sehingga orang terakhir sekali. Mereka duduk dalam kebingungan. Kerana sangat susah. Kerana matahari sejekal kita. Sangat panasnya Allah Ta'ala menjadikan bumi ini sebagai temaga. Ini sangat panas. Otak kita gelegok. Bagaimana keadaan masa itu? Kita bayangkan. Kalau kita seorang di waktu yang sangat panas. Matahari yang sangat panas. Jalan-jalan dipanaskan. Apa keadaan kita di dunia ini? Semua tidak mau untuk diluarkan, duduk dalam masjid semua. Mau di luar masjid? Mau di luar masjid? Tak mau. Lebih lagi tempat-tempat masjid yang ada aircon. Oh, alhamdulillah. Tak mau untuk yang waktu yang sangat panas. Bahkan adakah kita di akhirat nanti? Matahari jekal dengan kepala kita. Bumi, Allah Ta'ala menjadikan bumi yang sangat panas. Sehingga manusia dalam kebingungan. Semua manusia berjalan lari kepada Nabi Adam salam. Wahai Nabi salam, tolong membantu kami ya. Wahai Nabi, tolong kami. Tolong kami. Sehingga Nabi Adam beritahu, aku tak dapat nak bagi tolong pada kamu. Kerana aku ada kesalahan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mempergilah cari Nabi yang lain. Apa kita hal di akhirat? Bayangkan keraan perjalanan bukan dekat, jauh. Satu perjalanan kepada Nabi ke Nabi yang lain. Pikirkan, bayangkan keadaan kita. Saya pergi kepada Nabi Nuh alaihissalam. Wahai Nabi Nuh alaihissalam, syafaatkan kami. Nabi Nuh alaihissalam bagi tahu, aku tak dapat bagi syafaat kerana aku ada kesalahan. Semasa aku atas dunia dulu, aku buat usaha agama, aku perjuangan agama. Akhir sekali aku lemah. Inni maghlubun fantasir. Ya Allah, aku lemah ya Allah, aku kalah. Fantasir ya Allah, tolong aku ya Allah. Sehingga kesalahan aku binasakan kamu semua.
Ingat aku kesalahan, aku malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok manusia itu lari kepada Nabi yang lain. Allah, perjalanan sangat panas. Kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi Isa. Ini keadaan kita di akhirat nanti. Apa kita? Waktu yang sangat panas, waktu yang sangat kebingungan manusia. Itu kita fikirkan. พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มากับมนุษย์นี่ได้ยินคำว่านับซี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 ไปทางไหนกันนับซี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 พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาพอไม่สนใจลูกไม่สนใจแม่พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้เราบอกเรารักม้าพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาม้าเรารักเรามากเรารักม้ามากป้ารักเราใครทำไม่ได้ขนาดเราเป็นคนผิดก็ไม่ยอมให้ลูกเรานี่คือจะต้องเป็นผู้ผิดพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาพ่อรักลูกรักแม่รักพ่อพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาแต่ในวันนั้นพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมากับคำพูดที่ออกมาจากหัวนี้คำพูดที่ออกมาจากปากนี้นับซีนับซีคำพูดที่ออกมาจากแม่นับซีนับซีคำพูดคนรอบข้างพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลามีแต่ว่านับซีนับซีพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำพูดเดียวของคนเดียวคำพูดเดียวของผู้ชายคนหนึ่งพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาออกจากปากของเขาว่าอุมมะตีอุมมะตีอุมมะตีพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลามนุษย์นี่พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาไปห้าชายคนนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาใกล้กับพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลสุดท้ายเป็นอุมมะสุดท้ายที่คอยชะฟาอะห์พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับบรรดาอุมมะของแกและก็มนุษย์ทั้งหมดพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาความรักความเป็นห่วงพี่น้องรู้ไหมพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาก่อนที่นบีตายพี่น้องก่อนที่นบีที่วาฟาตพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาก่อนที่กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีไม่ได้เป็นห่วงท่านหญิงอาอิชาเลยใช่ไหมครับคำพูดสุดที่รักในบรรดาภรรยาของแกนี่สุดที่รักของแกคือท่านหญิงอาอิชารอฎิยัลลอฮุอันฮาไม่ได้หลุดออกมาเลยคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาไม่ได้หลุดออกมาเลยฟาติมารอฎิยัลลอฮุอันฮาฮัสซันฮุเซนพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีเลยแต่ว่านบีจะหลุดออกมาพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาซึ่งลุงของแกอบูตอลิบก็ไม่ได้หลุดออกมาจากคำพูดของนบีพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาแต่คำพูดเดียวแต่หลุดออกมาจากปากของนบีก่อนที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลิกินเมาตเอาวิญญาณของแกอุมมะตีอุมมะตีอุมมะตีพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมกับวันนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาเราอยู่บนหน้าดุนยานี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรายังไม่เห็นค่าไม่เห็นราคาทำไมกับในคำสั่งของอัลลอฮฺสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาถึงวันอาคิเราะห์นั้นมนุษย์จะได้เห็นพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาหนึ่งความดีเดียวมนุษย์คนหนึ่งทุกฉังพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในมิซานของอัลลอฮฺตะอาลาในตาฉังของอัลลอฮฺตะอาลาความดีของเขานี่ขาดอยู่ไม่สามารถที่เขายันหน้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่าด้วยสุนนะห์หนึ่งพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่าบนหน้าดุนยานี้ชายคนนี้เขาได้ปฏิบัติสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับการผูกสลับบันของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันอาคิเราะห์พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เอาสลับบันของแกนี่ใส่ไปในตาจังความดีพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจ่ายมาเลยครับนี่ให้ผ่าเข้ากายสวรรค์เลยพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้เรายังไม่เห็นคุณค่าแต่วันอาคิเราะห์พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุนนะห์เดียวความดีเดียวแต่ว่าวันนี้เราเพ้อเล้อวันนี้เราไม่เห็นค่าวันอาคิเราะห์นั้นเป็นสถานที่ที่มีค่ามหาศาลพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, hari akhirat hari yang sangat dahsyat. Allah Akbar. Manusia di dalam kebingungan yang sangat panas. Terakhirnya semua manusia menuju ke ada seorang yaitu nafsi. Amalan kita dunia ini yang apa yang kita usahakan itulah bersama kita.
Saya ingat sikit sekali yang mana kami cerita tadi, seorang yang dapat melalui syafaat, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu ummati ummati ummati, umat aku umat aku umat aku. Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mensyafaatkan umat dia semua. Ini kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi akan syafaat semua manusia. Sebelum Nabi nak wafat, Nabi tidak tubik keluar daripada mulut dia anak-anak, isteri, harta, tidak. Tapi tubik daripada nubuat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ummati ummati, ini umat aku. Kerisauan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap kita. Ini kasihnya Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap kita. Bagaimana kita nak selamatkan ini? Kehidupan kita ini di antara dunia kita kehendak selamat. Lebih-lebih di akhirat nanti kita selamat. Apabila di akhirat untuk satu tempat timbangan di antara kebaikan dan kejahatan. Apabila seseorang ambil amal semua diletakkan dan ambil kejahatan diletak sebelah dacing. Kalau orang yang beratkan kejahatan, maka ditelitkan amal-amal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah zaman-zaman hidup atas dunia ini kamu amalkah sunnah Nabi dalam kehidupan kamu? Amalkan kehidupan kita. Dia bagi tahu, adakah kita pakaikan serban masa hidup kita ke atas dunia ini? Kalau kita dipakaikan, takdir kita pakai atas dunia dahulu, kita pakai keserban ini sebagai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam akan ambil serban Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita satu dacing sehingga amalan baikkan berat kejahatan, membawakan kita ke masuk surga Allah SWT. Ini amalan sunnah Nabi. Bagaimana keadaan kita sekarang? Amalan kita harian kita ini. Amalan kita harian, adakah kita kehidupan kita daripada kita tidur hingga tidur semula, adakah kelakuan kita ini seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam? Pakaian kita, adakah kita baca doa? Ini Nabi akan syafaat kita ke alam akhirat. Mudah-mudahan bapak-bapak kita amalkan. Kerana kita di hari ini tak nampakkan harganya. Harga yang kehidupan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kena beda di antara sunnah Nabi dengan kebudayaan. Nah, adab kita. Adab. Kita kena beda. Apa kehidupan kita sunnah Nabi dengan adab, kebudayaan. Kalau di sana kebudayaan, kita kena bedakan. Ini sunnah Nabi, satu sunnah lebih baik dunia dan isi-isi di akhirat nanti. Kalau adab tak apa-apa. Adat. Habis itu kita periksakan diri kita, bagaimana keadaan kita, sunnahlah kehidupan kita. Kalau kita hidupkan sunnahlah kehidupan kita, insya-Allah di akhirat nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam akan syafaat kita di akhirat nanti. Melalui kita maulidin Nabi, salawat dan amal kita, amal harian kita. Ini sebagai kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bagaimana kita periksakan diri kita sendiri. Alhamdulillah พี่น้องที่รักมีเกียรติของอัลเลาะห์ตะอาลาวันนี้เรานับว่าเป็นผู้โชคดีพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาใช่ไหมครับวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลานี่ยังไว้ชีวิตเราอยู่เลยใช่ไหมครับยังไว้ชีวิตเราอยู่เลยเรายังมีลมหายใจถ้ากับว่าเรามีอากาศเมื่อเรามีอากาศนี้เรามีโอกาสอยู่เลยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงโอกาสตรงนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับเราพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันคุ้มค่าให้มันคุ้มราคาในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลานี่ได้ให้กับเราและก็ให้มันคุ้มค่าคุ้มราคาซึ่งเราคนหนึงชีวิตหนึงพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาครั้งเดียวชีวิตเดียวหนเดียวเกิดหนเดียวและก็ตายหนเดียวพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาจะมากับถ้าหากว่าวันนี้การเกิดของเราจะมากับมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเราเลยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาซึ่งวันนี้ในการเป็นของเรามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับอุมมะห์เลยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรุปว่าวันนี้เราพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาตาปาซาบ้านๆก็เรียกว่าเสียชาติเกิด
พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงวันนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาอุมมะนี้ต้องอุบัติขึ้นเพื่อให้มันมีมุนาฟะอะห์เป็นประโยชน์กับตัวเองและการโทษอุบัติขึ้นให้มีมุนาฟะอะห์กับอุมมะทั้งหมดพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงวันนี้เราบายคนเดียวไม่ได้เรามีความสุขคนเดียวไม่ได้เราที่ให้สลามัตปลอดภัยคนเดียวไม่ได้เราต้องมีฟิกเกตมากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกับบรรดาซอฮาบะห์124,000 คนพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาฟิกเกตเดียวกันหมดเลยพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมีความคิดว่าอย่าล้อมในวันอาคิเราะห์นี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาเป็นไปได้ไหมให้ฉันนี้ตัวใหญ่ให้ใหญ่แล้วก็เอาตัวของฉันนี้ไปปิดประตูนรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ฟิกเกตครับพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลามีความเป็นห่วงซึ่งวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้เราต้องเป็นห่วงตัวเองทำไมกับมนุษย์มันเป็นตัวอย่างเรื่องเป็นสิฟัตของมนุษย์เลยมนุษย์นี้จะต้องมีความรักความเป็นห่วงตัวเองซึ่งเป็นห่วงตรงนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาเราต้องเป็นห่วงตัวเองในเรื่องของศาสนาพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้มนุษย์นี้เป็นห่วงแค่เพียงว่าจะมากับได้มีบ้านอยู่ไหมมีรถขับไหมมีการทำไหมมีตังค์ใช้ไหมมีครอบครัวแต่สุขสบายนะสบายไหมถ้าเราเป็นห่วงแค่เพียงเท่านี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาเราไม่ต่างอะไรกับคนต่างศาสนาพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาแต่ว่าพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาอิสลามมุสลิมพี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาเราจะต้องเป็นห่วงมากกว่านั้นวันนี้อยู่ในคำสั่งของอัลลอฮฺแล้วไหมวันนี้ซิกเกตแล้วไหมวันนี้อ่านกุรอานแล้วไหมวันนี้ละหมาดแล้วไหมวันนี้ซอดาเกาะแล้วไหมนี่พี่น้องที่รักอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้เราสมบูรณ์กับศาสนาของอัลลอฮฺแล้วไหมนี่คือฟิกเกตของนบีฟิกเกตของซอฮาบะห์และก็ฟิกเกตของอุมมะนี้ทุกคนจะต้องมีฟิกเกตนี้พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หวังว่าทุกคนใช้การพยายามอินชาอัลลอฮ์ Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, kita adalah manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di kalangan ini umat, Allah pilih kita. Bagaimana kehidupan kita di dunia ini dapat selamatkan? Kita selamat, isteri kita selamat, ahli kita selamat, anak-anak kita selamat. Ini fikirkan. Allah pilihkan kita. Bagaimana kehidupan kita ini sementara ini dapat kejayaan dunia dan akhirat. Dapat dunia, dapat selamat dunia akhirat. Ini fikirkan. Bagaimana sahabat-sahabat Nabi fikir yang satu. Bukan fikir untuk mengenyangkan diri. Bukan fikir untuk sernakkan diri. Bukan fikirkan untuk dapat kekayaan sendiri. Tapi mereka fikirkan umat. Mereka fikir bagaimana ini umat dapat selamatkan. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mereka fikir, ya Allah, ya Rasulullah, jika di akhirat nanti kalau Allah bolehkan meluaskan tubuh aku, meluaskan tubuh aku akan ditutupkan api neraka, tutupkan pintu-pintu neraka Allah Subhanahu wa taala, supaya umat ini tidak walaupun satu orang pun dimasuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Ini fikir sahabat. Ini fikir Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Adakah kita sekarang fikir bagaimana? Adakah kita fikir untuk mengenyang diri kita? Kebiasaan manusia fikir untuk mengenyang diri. Bagaimana kita, harta kita, anak kita. Bagaimana pakaian anak kita. Bagaimana kita dapat kereta atau mobil. Bagaimana kita dapat motor. Ini fikir. Kalau kita fikir kehidupan ini sahaja, seperti mana kita fikir seperti orang bukan Islam. Mereka fikir harian. Untuk makan, untuk minum, untuk dapat kemewahan dunia, itu sahaja. Bagaimana kita fikirkan kehidupan kita ini, adakah iman, amal sempurna? Adakah hari ini sudah baca Al-Quran? Adakah hari ini sudah zikrullah? Adakah hari ini kita menyesatkan amal-amal yang kita buat kejahatan? Kita fikirkan untuk menyempurnakan amal kita, untuk menyelamatkan kita, isteri kita, anak kita, untuk keselamatan dunia dan akhirat. Ini kan fikir-fikir sahabat. Ini kan fikir-fikir sahabat. Mudah-mudahan di sini Allah Ta'ala bagikan di sini fikir umat. Fikir bukan fikir untuk selamat diri kita. Fikir macam mana di kampung ini, Musala At-Tawabin ini. Di sini untuk selamat semua. Walaupun orang lelaki, wanita, budak-budak, perempuan, dan orang yang muda, orang tua, semua menuju ke alam syurga semua. Ini fikirkan kita. Bukan fikir untuk hari kita sendiri.
Bagaimana kita, adakah kita sudah datang ke salat 5 waktu? Fikirkan kita. Ini fikir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita di sini sama-sama kita fikirkan bagaimana kehidupan kita dunia ini selamat, lebih lagi di akhirat selamat. Insyaallah. Ini jamaah di sini hari ini terakhir. Terakhir rombongan kami di ini terakhir, dan apa-apa kesalahan kami di sini harap dimaafkan. Kadang-kadang percakapan kami menyedihkan hati. Allah, ini yang bahaya. Karena Nabi SAW tahu, celakalah bagi mereka jadi anak kecil kejahatan. Allah, ini takut. Kita harap maafkan daripada perkataan kami, percakapan kami ini, perbuatan kami menyebabkan menyedih hati. Menyakit hati. Allah, jemaah ini akhlak yang sangat bodoh, tak baik. Allah, harap maaf karena kita adalah yang belajar akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, belajar cakapan. Kadang-kadang kami bicarakan tak faham. Kami cakapan Melayu di jalan Fatani ada beda-beda di sini. Di sini cakap Jawa, cakap Jawi di sini. Kami pun belajar cakap bagaimana di sini. Ini belajar kan. Kita adalah saudara, satu kalimah la ilaha illallah. Mudah-mudahan di sini membawakan satu rombongan yang untuk lelaki di sana atau perempuan masyurat, membentukkan satu jemaah di sini, satu halqah di Subah, bentuk bawa masyurat untuk memperbaikikan isteri-isteri saya di sana. Kerana sama. Apabila kita ada hubungan, Allah Ta'ala akan memajukan agama, hidupkan isteri-isteri kami jadi istrinya salihah. Ini kita perlukan. Anak-anak kita jadi anak yang baik, anak salih. Perlu kita hubungkan silaturahmi. InsyaAllah. Soal. Allah yang berada di Allah sangat dipahami bahwa realitasnya bahwasanya kita itu umat yang istimewa. Keistimewaan umat Nabi Muhammad itu terletak pada fikirnya. Jadi umat Nabi Muhammad ini diberikan keistimewaan, yaitu diberikan kewenangan untuk memikirkan umat yang lain, yaitu bagaimana supaya umat yang lain semua masuk surga yang Allah Subhanahu wa taala dan diselamatkan dari neraka Allah. Manakala kita mempunyai fikir seperti itu, kemudian kita sibuk untuk mengamalkan fikir itu, maka kita menjadi umat yang mulia. Salam Insyaallah. betul tidak? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Ya awalan awalin, ya akhiran akhirin, ya dzal quwwatil matin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin. اللهم إن الضعفاء فقونا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا
اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخل الجنة ونجنا من النار أصلح لنا شأننا كله يا حي يا قيوم اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا صالحا متقبلا اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجداتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات اللهم اغفر لأمة محمد ورحمة عامة اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك اللهم اختم لنا بحسن خاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وإليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.